วัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารับคำท้านะคะ collection squishy นะคะเราอาจจะทำคลิปเร็วๆนะเพราะว่ามิมใกล้จะเต็มแล้วนะคะมิมได้แค่4 นาทีนะคะค่ะมาดูข้อแรกกันเลยข้อแรก squishy ที่ชอบที่สุดใน collection แท้1ชิ้นไม่แท้1ชิ้นนะคะของแท้ของเราก็จะเป็นอยู่ไหนล่ะอยู่ในถุงนี่นะคะของแท้นะของแท้นะคะเป็นของแท้ด้วยนะคะแล้วก็สโลด้วยนะคะเป็นผีน้อยนะคะขอไปถึงแล้วนะมีโกะนะคะเป็นขบด้วยแต่ว่าตัวเชนมันหายนะคะแล้วก็แถบอันนี้มันคือเป็นนมเป็นลูกเฉยๆเป็นลูกเฉยๆนะเราซื้อมาที่เราซื้อมา150 บาทแพงมากมันก็ไม่ได้แพงนะข้อต่อไปของไม่แท้นะคะของไม่แท้ที่เราชอบก็จะมีหลายชิ้นอ่ะขอตัวอย่างมา1 ชิ้นเนาะชิ้นไหนล่ะนี่นุ่มสโลค่ะชิ้นข้อต่อไปนะคะซูชิที่เพิ่งได้มาล่าสุดนะคะในคอลเลคชันนะคะเป็นชิ้นนี้นะคะแล้วก็มีชิ้นนี้นะคะที่ได้เก็บมานะข้อที่3นะคะสกูชี่ที่ไม่แท้ชิ้นแรกในคอลเลคชันเป็นชิ้นนี้นะคะมันมี2 ชิ้นนะแต่อีกชิ้นหนึ่งมันหายค่ะไม่รู้หายไปไหนตรงกับเดิมนั่นเองข้อที่4นะคะสกูชี่ชิ้นแรกสกูชี่แท้ชิ้นแรกในคอลเลคชันนะคะเป็นชิ้นนี้เหมือนกันของเรานะคะเป็นชิ้นนี้เพราะว่ามันสวยแล้วก็มันนิ่มด้วยแล้วมันก็สโลว์มากด้วยนะคะนี่นะก็คุ้มค่ามากเลยนะเพราะเราเล่นเป็นตำหนิเย็นหมดเลย150 บาทนะแย่เหมือนกันนะคะรอด้วยข้อที่5คุณแม่ชอบสกูชี่ชิ้นไหนนะคะมากที่สุดค่ะหลังจากที่เราไปถามคุณแม่กับคุณพ่อมานะคะคุณแม่เราบอกว่าชอบชิ้นนี้มาการองลูกหัวใจนะคะเพราะว่ามันน่ารักแล้วแม่เราบอกว่ามันสวยด้วยนี่นะคะคุณพ่อเราชอบสกูชี่ชิ้นนี้นะคะเพราะพ่อเราชอบสีฟ้านะคะใช่หรือเปล่าลองดูสิแต่พ่อชอบชิ้นนี้เพราะพ่อบอกว่ามันเล็กแล้วก็กระทัดรัดมือดีด้วยนะแล้วก็นุ่มด้วยจะเลือกข้อที่7นะคะจะเลือกสละสกูชี่ไหมก็ต้องดูสถานการณ์นะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะว่าจะเลิกหรือเปล่าจะต้องดูสถานการณ์เอาเนาะข้อที่8สกูชี่ที่ไม่สโลว์2 ชิ้นนะคะเราขอเป็น3แล้วกันนะเพราะว่าเราเอาแฮมเบอร์เกอร์มาเป็นแบบรวมนะคะนี่ก็เทปมาเหมือนกันนะทุกอย่างเหมือนเราจะผิดไม่ใช่นะคะแล้วก็มีชิ้นนี้ด้วยชิ้นหนึ่งชิ้นนี้สโลว์แต่นิ่มมากค่ะแล้วก็ขอท้าต่อนะคะเพจแชนแนลตื่นสมบัตินะคะก็นะคะก็อย่าลืมนะกดไลค์นะคะ Subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ดิสไลค์เลยนะคะก็วันนี้ต้องขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย